วัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพราวและแพรแนะนำตัวอีกทีนึงเป็นใครพวกเราเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่เยอรมนีใช่โครงการไวบิวใช่ไม่ได้โครงการเดียวกันแต่ว่าโรงเรียนเดียวกันใช่ของพามาจากองค์กรโครงการ OEG วันนี้ด้วยความที่ก่อนมาเราอยากรู้ข้อมูลเยอรมันมากกว่าเฮ้ยนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เยอรมันมันเป็นยังไงประสบการณ์ชีวิตเซิร์ชเต็มที่ไม่มีคลิปวิดีโอไม่มีมันหายากจังวะวันนี้เราก็เลยแต่มาบอกคุณว่าเรา expect ไว้ว่าเราจะเจอสิ่งไหนบ้างเราเจออะไรมาบ้างตอนแรกคิดว่าอากาศของประเทศเยอรมันจะเป็นไงตอนก่อนที่แพรจะมาก็รู้อยู่แล้วอะว่ามันจะหนาวแต่ที่คาดไม่ถึงเลยคือมีหน้าร้อนวันหนึ่งร้อนแบบโหร้อนเหมือนประเทศไทยร้อนแบบใส่บิกินี่เดินดีกว่าไหมใช่คือตอนก่อนมาแล้วแบบเฮ้ยเยอรมันแม่งหนาวทั้งปีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบหน้าร้อนก็คงจะ20 องศาแบบน่าจะหนาวแบบหนาวบ้านเราอะแต่พอเรามาถึงช่วงหน้าร้อนเยอรมันพอดีใส่ขาสั้นเสื้อยืดรองเท้าแตะเดินใส่แขนสั้นยังร้อนอะคือร้อนแบบร้อนเหมือนอยู่ไทยอะแบบแต่ช่วงหน้าหนาวแบบหนาวมากกว่าที่คิดไว้หนาวแบบโอ้โหแบบใส่เสื้อกันหนาวกี่ตัวไม่รู้อะแบบแทบจะลากผ้าห่มออกจากบ้านอะแค่เลทอิทโกทั้งวันเลยทีเดียวอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบเลยอะโอ้ย-10ประมาณ-10ถึงประมาณ1 2 3ประมาณนี้นิดหน่อยบางเมืองหิมะไม่ตกนะครับบางเมืองหนาวติดลบเยอะๆหิมะไม่ตกนะเพราะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้องดูดีๆว่าเมืองไหนหิมะตกหรือเปล่าแล้วก็เตรียมรองเท้าไปให้ดีพวกแอปพลิเคชันที่ไว้เช็คอุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากสำคัญชิบหายเลยแหละเดี๋ยววันไหนแบบลืมเช็คชิบหายติด-10ใส่แบบแจ็คเก็ตตัวบางๆไปเรียนอาหารเนาะคิดไว้ว่ามันก็จะมันอ้วนอันนี้มีเหนือความคาดหมายนะเรื่องจริงก่อนมาเราต้องได้ยินเฮ้ยไปเยอรมันต้องกินไส้กรอกเยอรมันขาหมูเยอรมันจนถึงตอนนี้จะ1 ปีแล้วมันคืออะไรวะหมูอยู่ไหนวะขาหมูคืออะไรขาหมูเยอรมันที่นี่เป็นชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยแบบอยู่มาจะปีนึงยังไม่ได้กินเลยคือประเทศนี้เขากินแบบไส้กรอกแบบพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเยอะมากอย่างเช่นแฮมเนื้อลมควันอะไรเงี้ยที่เป็นเหมือนเนื้อสัตว์ลมควันแล้วก็แบบมีไส้กรอกอะไรโอ้โหมีกินแบบเยอะเลยโหแล้วนี่เล่นเฟซอยู่มีแชร์มาตามหน้าเฟซอาหารพวกนี้จะทำให้คุณเป็นมะเร็งพวกเบคอนแฮมไส้กรอกแม่งที่นี่ครบวงจรแห่งมะเร็งคือเขาแบบกินเนื้อสัตว์สดๆแบบไม่ใช่เนื้อสัตว์สดกินเนื้อสัตว์บอกคือกินเนื้อสัตว์แบบเฉพาะอาหารมื้อเย็นมื้อใหญ่ๆทำสเต็กทำสตูอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ๆแล้วแล้วที่นี่เขาจะหนักเค็มและหนักพวกมันอาจจะเยอะมากเพราะฉะนั้นลดความอ้วนกันมาก็ดีนะน้องลดหลอกกลับไปแต่ก็บอกข้อที่3เรื่องการเดินทางก็เคยได้ยินมาตั้งแต่ก่อนมาว่าระบบขนส่งเขาดีนะใช่อะไรอย่างนี้แล้วพอมาถึงเป็นไงดีจริงดีจริงอ่ะเขาดีจริงไม่เหนือความคาดหมายนะก็ดีอย่างที่คิดไว้เลยอ่ะแต่คือมันเหนือความคาดหมายกูอยู่อย่างนึงแม่งเยอะชิบหายเลยแบบคือด้วยความที่เรามีบัตรไงมีบัตรโดยสารใช่ไหมแล้วเขาก็จำกำหนดว่าเรานั่งไปจนถึงสุดแค่ไหนแล้วเรานั่งรถอะไรได้บ้างซึ่งแบบอย่างประเทศไทยมันมีรถอะไรรถเมล์รถแท็กซี่ตุ๊กมอไซค์รถไฟฟ้ารถใต้ดินแล้วก็รถไฟแบบฉึกฉักอะแต่คือที่นี่แบบโหรถไฟมันเยอะมากรถไฟรถรางบานเอสบานคาสบานรถเมล์RERB ICE IC เป็นเยอะมากแล้วคือแบบคือตอนแรกมาครั้งแรกคือเอาจริงๆจะงงทุกคนแต่ต้องไปหาข้อมูลแบบการซื้อตั๋วบางรถอย่างเงี้ยให้ไปกดตู้บางรถให้ไปจองในเน็ตบางรถซื้อกับคนขับบางรถมีตู้อยู่ในรถแม่งแบบเราต้องไปหาข้อมูลจริงว่ารถไหนมันเดินทางประมาณยังไงแต่มันดีอยู่อย่างนึงที่เขาบอกว่ารถตรงเวลามันตรงเวลาจริงที่นี่แบบมันไม่เหมือนประเทศไทยที่แบบโอ้ยไปนั่งรอโชคเสี่ยงเมื่อไหร่รถเมล์จะมาวะที่นี่แบบมีตารางเวลาจะเป็นทุกอย่างแต่ว่าเด็กนักเรียนเปลี่ยนน่าจะรู้จักแอปพลิเคชันนี้ดีมันดีมากคือถ้าไม่มีนี่คือแบบตายอ่ะชื่อว่าอะไรนะ DB Navigator อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้สักตรงเนี่ยเดี๋ยวคือสักตรงนึงตรงนี้ตรง DB Navigator โดดก่อนมาแอปก็มีชีวิตอยู่อย่างสบายที่นี่มันคือแอปที่บอกว่าเราจะนั่งจากไหนไปลงที่ไหนเวลาเท่าไหร่แล้วเราจะต้องเปลี่ยนที่ไหนใช่และแอปเขาจะบอกเลยว่าให้ไปขึ้นที่ชานชาลานี้ขึ้นรถนี้เวลาเท่านี้นั่งผ่านสถานีไหนบ้างแล้วไปลงที่ไหน
ทางสถาน เดี๋ยวก็ได้ดูเองอะ เดี๋ยวไปดูเอาเองแอปมันดี ขี้ ล เกี อง ยจ ลองเล่นก่อนมาเยอรมันก็ดีจะได้รู้ ข้อที่ 4 เรื่องผู้คนที่เยอรมันก็ทั่วไปที่เขาบอกว่าจะเป็นคนตรงต่อเวลาเจ้าระเบียบสะอาด พู เย็ ด น ตร ชา งพูดตรงแล้วเป็นคนปิดแบบไม่เปิดกว้างแบบเจาะยากทำความรู้จักยากสนิทยากอะไรเงี้ยตอนก่อนมามีแต่คนพูดอย่างนั้น แต่ก็คือมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นไปสมดที่เจออะแต่คือที่แบบนั้นอะที่เขาบอกมาว่ากันว่ามันก็มี แต่แบบเขาเรียกว่าอะไรคือเข้าหายากอะโอ้ยเรื่องเพื่อนนี่เจอแบบตีสนิทยากพอสมควรนะรู้สึกแบบยากกว่าคนไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสนิทก็สนิทเลยอะไรประ ส มาณ นิทแล้วสนิทเลย ส่วนพวกคนที่นี่เขาก็ไม่ได้ชาไปซะทุกคน เขาไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้นหรอกอย่าไปกลัวว่าจะหาเพื่อนยากหาเพื่อนลำบากอย่าไปปิดกั้นตัวเองก็เขาไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอกแล้วก็ ลองก่อน แต่มันจะแล้วแต่โซนที่ไปอยู่นะอย่างถ้าเป็นโซนเหนืออย่างเงี้ยคนเยอรมันจะเยอะคนเยอรมันที่แบบสัญชาติเยอรมันแต่ว่าถ้าไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือตะวันตกนี่แหละคนตุรกีจะเยอะ ข้อมูลแน่นเชีย เฮ้ยเขาบอกว่าคนตุรกีโซนเนี้ยจะเยอะแล้วมันจะทำให้เราเจอคนที่หลากหลายกว่าและยิ่งปีเนี้ยมันจะมีคนอพยพมาเยอะจากซีเรียบ้างจากตูนิเซียบ้างจะมาเยอะเพราะว่าช่วงนั้นเขามีที่ได้ข่าวกันนะที่เขามีนั่นแหละรู้กัน แล้วก็เขาก็เลยแบบมีย้ายมาเยอะทำให้มีแบบชาวต่างชาติเยอะมากขึ้นทำให้มีการหลากหลายทางเชื้อชาติก็มันทำให้ประเทศมันเปิดกว้างมากขึ้นคนก็ไม่ได้มีแค่คนเยอรมันแล้วก็ไปตัดสินคนจากที่เราได้ยินมาไม่ได้หรอกก็คือ เรื่องภาษา เรื่องภาษาว่าก่อนมาเนี่ยเราถามพี่คะพี่เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะพูดได้คะกว่าจะฝันเป็นภาษานั้นๆคะ 3-4 เดือนก็ได้แล้ว น้อง ไม่ พี่เนี่ยช้ามากเลยพี่เนี่ย5 เดือน ใช้เวลาตั้ง5 เดือนนั้นน้องเนี่ยพี่อะช้าแล้วมาถึงเจอจริงน้องพี่เขาหลอกเราหมดอะที่พูดได้อะพูดได้แบบโค้ดวันนี้จะกินข้าวอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยพดไปไหนน้องแล้วนะ คือเขาหลอกเราให้เราแบบพยายามรีบเรียนให้มันทันนะแต่ เฮ้ยแต่เขาก็ไม่ได้รอทางนั้นนะความเป็นจริงคือบางคนเขาก็เก่งเขาก็พูดแบบเป็นต่อยหอยได้เลย ต่อยหอย แต่ซึ่งพวกนั้นแม่งไม่ใช่เราเว้ย เฮ้ยอย่างคนปกติก็จริงๆ5 เดือนนะยังไงอะมันต้องฟังรู้เรื่องแล้วแหละคือไม่ใช่ฟังรู้เรื่องทั้งหมดนะที่ฟังรู้เรื่องคือแบบพอจับใจความได้ว่า เข้า พูด ใจ เรื่องอะไร อ่ะ เข้าใจแต่แบบจะให้พูดแบบมันก็พูดไม่ได้เว้ย แม่งน้อยคนยิ่งนะ อย่าไปคิดว่าเราแบบคือและการแต่งจริงที่จะช่วยเลยนะคือมาที่นี่แล้วก็ลงเรียนภาษาเพิ่มแบบไม่เรียนเต็มเวลาอย่างเงี้ยอย่างกูอย่างพี่อะอย่างพี่ เฮ้ยไม่ใช่พี่ทุกคนพูดมา ไม่รู้อย่างกูนี่แหละ คือไปเรียนภาษาช่วงเช้าตั้งแต่8:30จนถึงเที่ยงแล้วหลังจากเที่ยงก็คือไปโรงเรียนต่ออย่างเงี้ยทุกวันจนเป็นเวลาประมาณ2 เดือนอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นหมดคอร์สก็ไปเรียนตามปกติมันช่วยให้เราพัฒนาภาษาเร็วขึ้นจริงๆคือ ไม่ได้เรียนแบบ มันต้องเรียนด้วยตัวเองยังไงก็จะยากหน่อย ก็ อ ยั ย่าง ง เรียนด้วยตัวเอง นี่ย สั่งหนังสือมาเรียนเอง มันต้องจ่ายตังค์เยอะกว่า แต่ว่ามันก็จะทำให้เราเรียนได้ง่ายกว่าและเร็วกว่า ไม่ต้องแบบพึ่งความพยายามตัวเองขนาดนั้น โอ้ยแล้วแบบที่เคยสั่งสมมาก่อนมาอย่างเงี้ยเรียนพิเศษมาที่ไทยอย่างเงี้ยโหแม่งมาทุกอย่างเป็นศูนย์นะแบบศูนย์จริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องเรียนก่อนมานะมันต้องเรียนนะ แนะนำว่าอย่าตายเอาดาบหน้าโหชีวิตแม่งลำบากแอสเฮลพูดเลยโปรดเรียนก่อนมาจะดีที่สุด เรียนก่อนมาจริงๆเรื่องเกมมากแบบคือจำมายังไงมันก็ลืมมาบอกเลยว่ายังไงก็ลืมแต่แบบพยายามพูดให้เยอะที่สุดแบบพยายามแบบดูสิ่งสำคัญแล้วพยายามแบบเรียนในห้องเนี้ยสมมติเรียนแบบสถาบันสีเขียวไปเรียนเนี้ยในห้องเขาจะมีให้พูดกันใช่ไหมพูดให้เยอะที่สุดยิ่งถ้าได้เป็นครูเยอรมันนะพูดยังไงก็ได้พูดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะพูดได้เพราะอยู่ที่เนี่ยยังไงก็ต้องพูด เรื่องที่ 6 คือเรื่องการไปเที่ยว ใช่ คือมันเป็นที่ที่แปลกตาแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยอยากไปเที่ยวทุกประเทศเลย1 ปีนี้อยากเก็บแม่งให้หมด ใช่ แต่ เดี๋ยว ไป ฉันจะ ที่นู่นไปนั่นที่นี่จะไปสำรวจให้หมดเลย ฉันจะไปเบอร์ลินฉันจะไปโคโลนฉันจะไปแฟรงก์เฟิร์ตฉันจะไป ไม่ ฮาร์ รู้ บูร์ก ไม่รู้เป็นในความคิดแบบพวกเราแบบพวกเดียวหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าแบบทั้งประเทศมันก็แอบเหมือนกันหมด คือด้วยความที่ไม่รู้ดีภูมิประเทศเขาอะประเทศเขาไม่ติดทะเลเว้ย มันไม่เหมือนประเทศไทยที่แบบเหนือมีภูเขาแล้วก็
ช่วง ใต้ ใต้มีทะเลอะไรแบบ มัน เนี้ ไม่ ย ได้มีความแตกต่างกับภูมิประเทศขนาดนั้นคือแบบประเทศนี้อากาศมันก็จะใกล้ๆกันหมด แล้วก็จะมีนั่งไปโซนไหนก็จะเห็นเขียวๆหมดอ่ะก็เห็นเขียวๆทั้งประเทศอ่ะยกเว้นแบบคือถ้าจะไปเที่ยวแบบไปช้อปปิ้งไปดูโบสถ์ไปดูสถาปัตยกรรมอะไรนิดหน่อยแต่แบบ ส่วนมากจะเป็นสถาปัตยกรรม ไม่ได้เที่ยวตื่นตาตื่นใจที่จะไปเที่ยวมันไม่ได้เงี้ยไปเที่ยวแบบนั้น แถมเรื่องอาหารไม่เหมือนกรุงไม่เหมือนประเทศไทยที่แบบไปเที่ยวนี่อ้าวต้องมีแลนด์มาร์คสำคัญเป็นร้านอาหารนู่นนี่นั่นอร่อยเด็ดต้องไปไม่มีชายสีบะหมี่เกี๊ยวตั้งหน้าบ้านแบบที่ไทยนะ เฮ้ยที่นี่ โอ้โห เรื่องอาหารการกินแพง7เรื่องการใช้เงินเราอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเดือนหนึ่งเราจะใช้ประมาณ50 ยูไม่เกินนี้ค่ารถนิดหน่อยค่าโทรศัพท์นิดเดียวแค่นี้แหละเสื้อผ้าไม่ค่อยซื้อนิดเดียวเรื่องอาหารก็กินนิดหน่อยคือมันอยู่ได้แหละแต่คือคุณจะอยู่แบบโอ๊ย อัตคัด กินไม่ได้ซื้อไม่ได้อยู่เฉยๆอะไรเงี้ยมันคืออยู่ที่เนี่ยแบบต้องทำใจไว้เลยว่าค่าใช้จ่ายมันแพงกว่าบ้านเราเยอะอย่างถ้าสมมติเรากินไอ้เคอรี่บัวอย่างเงี้ยไอ้ไส้กรอกราด กับ ซอส กับเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยถาดหนึ่งแบบเล็กๆอะประมาณเนี้ย 200 แบบโอ้ย อาจจะถูกกว่านั้นแต่ว่าแบบบางเมืองถ้าเป็นเมืองเล็กๆอาจจะถูกกว่าแต่ถ้าเมืองใหญ่ก็แบบ200อะไรเงี้ยแบบที่นี่ค่ากินแพง จ่ายอ้วง ใช่ แต่ก็อย่าไปกลัวอย่าแบบเฮ้ยไม่กินแบบเฮ้ยมาเที่ยวก็กินบ้างให้มันรู้ว่าเมืองนี้มันเป็นยังไงแบบลองกินอาหารประเทศเขาอ่ะไม่ต้องไปงกมากแบบเฮ้ยไม่กินอะไรเลยเรื่องเสื้อผ้าก็เหมือนกันต้องหาดีๆแบบหาช่วงที่มันเซลล์อ่ะแม่งเซลล์ไม่ถูกช่วงหรอกแบบเฮ้ยหิมะจะตกแล้วเซลล์ขาสั้น เอ้ยอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าเผลอไผลให้กิเลสตอนช่วงหน้าหนาวเยอะนะเพราะว่าเราขนกลับเอามาใส่ที่ไทยไม่คุ้ม โอ้ยอยากได้แจ็คเก็ตอย่างเงี้ยโอ้โหตั้งไปอีกเมืองนึงเพื่อไปซื้อแจ็คเก็ตมาอย่างเงี้ยโอ้โหร้องเคยนี่มันมานั่งข้ามเมืองเพื่อไปซื้อแจ็คเก็ตมาหัวข้อสุดท้ายแล้ว เรื่องที่ทุกคนเคยได้ยินมากันอย่างดิบดี เรื่องผู้ชายบ้านเยอรมัน นะคะ เป็น ผู้ชายหล่อแบบหล่อลากดินหล่อลากไส้ ผมทองตาฟ้าตัวสูงจมูกโด่งเป็นสันเป็นไงแพ้มาเจอ ตุรกี ประเทศนี้เป็นตุรกียม คือผู้ชายผมทองตาฟ้ามันก็มีแต่แบบไม่ได้หล่อ คือมัน คือ เจอ คือเคยได้ยินมามีคนบอกว่าแบบผู้ชายหล่อๆเยอรมันแม่งไปอยู่นอกประเทศหมดแล้ว แล้วก็มีอยู่โซนเหนือใครที่อยู่โซนเหนือก็ไปดูมาแล้วกันอาจจะมีแบบสูงหล่อๆผมทองตาฟ้าอะไรเงี้ยแต่โซนที่พวกเราอยู่ไอแพรมันอยู่ใต้ๆหน่อยใช่ไหมแบบ ไม่ใต้นะประมาณกลาง เพื่อนกูอยู่ตะวันตกอย่างเงี้ยตุรกีเยอะชิบหายแล้วแบบก็จะเจอเป็นหนวดดำผมหยิกอะไรเงี้ยเจอเต็มเลยแบบไม่ต้องหวังเลยนะว่ามาเยอรมันจะจับผู้ชายผมทองตาฟ้าสักคนอะ ๆในแบบปทุพันทิพย์นี่โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์ของความจริงวะ โอ้โห น้อยมากที่จะเจออ่ะอย่าไป expect มากว่าจะเจอผู้ชายหล่อๆมา เราแม่งไม่ได้มากับดวงมาเจอกับตุรกี ใช่ เนี่ยจนตอนนี้เปลี่ยนสเปคจากหนุ่มฝรั่งมาเป็นหนุ่มตุรกีแล้วนะ แอนนาไอ้ยากิ๊กคนตุรกีค่ะ ก็คลิปสั้นๆไม่มีอะไรมาก สั้นยิบหาย เมาส์มอยยาวไปหน่อย เจอคลิปหน้า บายมีเรื่องอะไรถามมาได้นะเอกแคทคุยกันบายน่าจะเป็นโมจิแต่